ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในครั้งนี้เทียบกับช่วงก่อนหน้าที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังมาแล้วเป็นระยะเวลาประมาณ1ปีเรียกว่าตำแหน่งปรเกษตรทำให้ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนค่อนข้างจะตกอับประสบพบเจอกับเคราะห์ภัยต่างๆบวกกับการที่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบาปเคราะห์โคจรทับกับลัคนาอยู่แต่เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายราศีแล้วตั้งแต่วันที่31พฤษภาคมเป็นต้นไปและจะยังคงโคจรอยู่ณจุดให้คุณสูงสุดกับดวงชะตาเรียกว่าเป็นตำแหน่งมหาอุดทำให้ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่จุดที่มีพลังสูงสุดในรอบ12ปีที่ผ่านมาณจุดนี้เรียกว่าเป็นเรือนปุตตะหมายถึงเรื่องของความก้าวหน้าหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมและนอกจากดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะอันหมายถึงเรื่องของกรรมฝ่ายกุศลที่จะมาส่งผลให้กับดวงชะตาให้ได้พบเจอกับความดีงามอันนั้นอีกนัยยะหนึ่งความหมายของเรือนกัมมะก็เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานนั่นเองในช่วงที่ผ่านๆมาชาวลัคนาราศีมีนท่านใดประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานเมื่อดาวเจ้าเรือนกัมมะอย่างดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งมหาอุดจะพลิกจากร้ายกลายดีคนที่กำลังตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่บุญกุศลที่ชาวลัคนาราศีมีนได้สร้างไว้ดีแล้วไม่ว่าจะการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอันใดก็ตามเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายราศีบุญอันนั้นจะมาส่งผลกับดวงชะตาให้ได้ใช้สติปัญญาที่สั่งสมมาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเข้าสู่สิ่งใหม่ๆจะได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้ได้แหล่งภูมิปัญญาจากครูบาอาจารย์ที่จะสามารถนำมาปรับใช้อัปเกรดชะตาชีวิตของตนเองให้ดีขึ้นมุมมองในด้านต่างๆจะเป็นไปในเชิงบวกและการมองโลกในแง่ดีแบบนี้จะส่งพลังในด้านที่ดีและสะท้อนกลับมาหาเจ้าชะตาเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตการย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ยังเป็นตัวลดทอนอิทธิพลร้ายจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบาปเคราะห์ที่กำลังโคจรทับกับลัคนาซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะคือโชคลาภหรือผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆที่ผ่านๆมาชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีโอกาสบังเกิดโชคลาภไม่ว่าจะมาจากทางใดทางหนึ่งแต่หลังจากนั้นกลับกลายเป็นว่าจะต้องสูญเสียโชคลาภหรือสิ่งที่ได้มาครอบครองนั้นออกไปหรือสิ่งที่ได้มาอาจจะกลายเป็นทุกขลาภในภายหลังได้เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายราศีแล้วจึงมีกำลังสูงสุดเป็นมหาอุดต้านอิทธิพลร้ายจากดาวเสาร์ที่ทับกับลัคนาได้จากปรากฏการณ์อันนี้ก็จำเป็นจะต้องเปรียบเทียบกับพื้นชะตากำเนิดหรือดวงเกิดส่วนตัวของแต่ละคนด้วยนะครับว่ามีพระเคราะห์อย่างดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในจุดให้คุณมากน้อยเพียงใดเกี่ยวกับเรื่องไหนบ้างคนที่เคยปลูกดวงชะตาตัวเองไว้แล้วหยิบดวงชะตาของตัวเองขึ้นมาดูนะครับว่ามีดาวพฤหัสบดีในดวงเกิดโคจรอยู่ณจุดไหนถ้าดาวพฤหัสบดีโคจรทับกับลัคนาณขณะที่เกิดถือว่าทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวพฤหัสบดีจรเป็นจุดที่ให้ผลดีกับดวงชะตาอย่างยิ่งเพราะณจุดนี้เรียกว่าเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีจะเป็นการให้คุณอเนกอนันต์เป็นอย่างยิ่งกับเจ้าชะตานะครับด้วยดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะคนที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลทำความดีเป็นประจำแต่น้อยอกน้อยใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเมื่อไรจะมาส่งผลกับดวงชะตาในคราวนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะที่ดาวพฤหัสบดีโคจรให้คุณกับดวงชะตาจะมีโอกาสได้รับคุณงามความดีที่สร้างไว้อย่างเต็มที่และมีปริมาณมากรวดเร็วอีกด้วยอีกทั้งเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็จะอำนวยอวยพรให้ประสบพบเจอกับความสำเร็จภูมิปัญญาต่างๆจะหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตการงานจะพบเจอกับความเจริญก้าวหน้าผลงานที่ทำไว้จะกลับมาให้ผลประโยชน์ในช่วงระยะนี้คนที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงินก็จะส่งผลดีเกี่ยวกับโชคลาภก้อนใหญ่ที่มาจากเรื่องของการเงินสินทรัพย์หรือรายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ประกอบอาชีพซึ่งจำเป็นจะต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัวจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีการที่จะประสบความสำเร็จทางการเงินอย่างสูงนี้นะครับในทางโหราศาสตร์ไทยอธิบายว่าดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ณจุดนี้เรียกว่าเป็นตำแหน่งสุญญภานะนำหน้าลัคนาชาวลัคนาราศีมีนก็ควรจะใช้จุดนี้ตีความเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมที่จะนำทางชีวิตไปสู่ความสำเร็จคนที่มีดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนสาชะก็มีโอกาสได้เข้าสู่สังคมใหม่ๆได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดี
และได้เพื่อนร่วมงานที่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้ประสบความเจริญก้าวหน้าได้จะมีโอกาสได้ผูกพันใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดองค์หนึ่งชาวลัคนาราศีมีนที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนพันธุก็มีโอกาสจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยให้ได้รับพลังงานในด้านที่ดีเข้าสู่ดวงชะตาได้ไปยังสถานที่ที่แปลกๆมีประวัติศาสตร์อันยาวนานเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อประเพณีวัฒนธรรมและศาสนามีโอกาสปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมจากเดิมที่เป็นท็อกซิกให้กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีขึ้นจะมีโชคลาภซึ่งมาจากอสังหาริมทรัพย์ยกตัวอย่างเช่นการเสี่ยงทายตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของทะเบียนรถเลขที่โฉนดที่ดินแต่ถ้าใครไม่ได้มีดวงเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงทายตัวเลขก็จะได้รับโชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ได้รับผลประโยชน์เช่นการปล่อยเช่าหรือการปล่อยขายหรือใครที่มีโครงการที่จะครอบครองอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์จะคืบหน้าและประสบความสำเร็จสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนปุตตะหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆและเป็นการโคจรมาทับกันระหว่างดาวพฤหัสบดีเดิมกับดาวพฤหัสบดีจรถือว่าจะมีความชัดเจนมากๆเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภที่มาจากบุตรหลานบริวารหรือลูกน้องบุคคลต่างๆเหล่านี้มีโอกาสจะเกื้อหนุนให้เจ้าชะตาประสบพบเจอกับความสำเร็จในชีวิตได้ส่วนคนที่ไม่ได้มีบริวารในลักษณะนี้ก็จะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากคนที่มีวัยวุฒิต่ำกว่าตัวเองและดาวพฤหัสบดีถือว่าเป็นสุภเคราะห์ใหญ่ที่เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนใดย่อมสำแดงผลเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆให้เกิดขึ้นกับเจ้าชะตาในที่นี้โคจรเข้าสู่เรือนปุตตะคู่ไหนที่ต้องการจะมีบุตรมาเป็นระยะเวลานานมีเกณฑ์จะสมหวังแต่ถ้าคู่ไหนไม่พร้อมเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ควรจะวางแผนให้ดีด้วยส่วนคนที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆและดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนแห่งระเบียบกฎเกณฑ์หรือข้อกฎหมายเป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งและถ้าปล่อยให้ปัญหาต่างๆบานปลายอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเป็นคดีความได้นอกจากนี้ยังต้องระมัดระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือผู้มีคุณวุฒิสูงกว่าตัวเราถ้าไปมีเรื่องกับบุคคลเหล่านี้เจ้าชะตาจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบชาวลัคนาราศีมีนที่มีดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิอันหมายถึงเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวก็มีเกณฑ์จะสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักซึ่งใครที่กำลังโสดอยู่ก็มีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่แต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าจะให้คุณอย่างเต็มร้อยนะครับเพราะลัคนาของชาวลัคนาราศีมีนเป็นลัคนาที่อยู่ใน1จาก3ราศีที่หาคู่ยากอันได้แก่ชาวลัคนาราศีมีนชาวลัคนาราศีพิจิกและชาวลัคนาราศีกัน3ราศีนี้ถือว่าค่อนข้างจะอาภัพเกี่ยวกับเรื่องของความรักไม่แต่งงานช้าหรืออยู่เป็นโสดไปเลยหรือมีคู่ก็ได้คู่เป็นคนต่างถิ่นต่างที่หรือเป็นคนที่เคยผ่านชีวิตครอบครัวมาก่อนถ้าคนที่ไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วนะครับก็จะมีโอกาสได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามเป็นการทดแทนสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนมรณะอันนี้จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยให้แก้เคล็ดด้วยวิธีการปรับเปลี่ยนชัยภูมิบ้านเรือนอาคารที่อยู่อาศัยเช่นการเปลี่ยนตำแหน่งการวางโต๊ะตู้เตียงภายในบ้านการนำพาตนเองไปยังสถานที่มงคลเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลการเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นที่เราสามารถคอนโทรลได้แบบนี้นะครับจะเป็นตัวเปลี่ยนสำคัญที่จะพลิกผันเอาเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้กลับกลายเป็นเรื่องที่ดีคนที่มีดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในดวงเกิดอยู่ในเรือนสุภะหมายถึงเรื่องของความสุขความสำเร็จในลักษณะนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะได้ทำมุมตรีโกณถึงทั้งลัคนาและดาวพฤหัสบดีมหาอุดที่กำลังจรเข้ามาทำมุมด้วยสิ่งใดที่เคยปรารถนาตั้งความหวังไว้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเป็นมหาอุดแบบนี้คนที่มักปฏิบัติธรรมเป็นประจำก็จะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมากการเรียนการศึกษาหน้าที่การงานก็จะมีความเจริญก้าวหน้าเช่นเดียวกันคนที่มีดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนกัมมะนี่เป็นตัวเปิดสำคัญนะครับที่จะทำให้บุญกุศลซึ่งทำไว้ในอดีตสั่งสมมาไว้เป็นระยะเวลานานจะได้มาส่งผลในปัจจุบันถือได้ว่าเป็นสุภเคราะห์ใหญ่อันดับหนึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นครูเทพที่โคจรอยู่กลางศีรษะของชาวลัคนาราศีมีนไปอีกเป็นระยะเวลาประมาณ1 ปีเลยทีเดียวจะมีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเ
พิ่มพูนสติปัญญาเพื่อนำมาใช้กับประโยชน์ที่จะนำทางชีวิตไปสู่ความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้อาชีพหน้าที่การงานคนที่มีดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนลาภะจะมีความโดดเด่นชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่จะมีสาเหตุปัจจัยมาจาก2เรื่องใหญ่ๆโดยมาจากดาวพฤหัสบดีซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาความรู้ที่สั่งสมมาแต่อดีตเป็นประสบการณ์ชีวิตที่จะนำมาใช้ในปัจจุบันและเป็นปัจจัยที่มาจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่ดาวพฤหัสบดีโคจรไปสถิตและกำลังทับกับลัคนาในปัจจุบันซึ่งตีความได้ถึงเรื่องของความมานะพยายามความอดทน2สิ่งนี้เมื่อได้ผสานรวมกันแล้วจะนำพาโชคลาภก้อนใหญ่มาสู่ดวงชะตาและสุดท้ายครับสำหรับคนที่มีดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนวินาศณขณะที่เกิดถือว่าดาวพฤหัสบดีหลบมุมอับแสงและกำลังถูกพระราหูโคจรมาทับอยู่ในปัจจุบันนี้และพระราหูก็มีกำลังอันแรงกล้าเป็นเกษตราธิบดีอีกด้วยทำให้มีโอกาสถูกครอบงำทำให้ลุ่มหลงไปกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ง่ายสติปัญญาที่เคยมีมาในอดีตมีโอกาสจะถูกปิดกั้นจากพระราหูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเงาเป็นสิ่งที่ไร้ตัวตนเป็นเรื่องของความคลุมเครือต้องใช้สติปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆให้มากเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นภาพลวงตาแต่อย่างไรก็ตามนะครับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวกำลังโคจรให้คุณกับดวงชะตาเป็นมหาอุดและทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงลัคนาอิทธิพลของพระราหูที่ให้โทษกับดวงชะตาก็จะทุเลาเบาบางจางคลายลงไปแต่มีข้อแม้ว่าชาวลัคนาราศีมีนควรสร้างบุญสร้างกุศลเป็นประจำเพื่อเป็นการเสริมกำลังของดาวพฤหัสบดีด้วยส่วนสำหรับใครที่ต้องการจะเปรียบเทียบดวงชะตากำเนิดกับดวงจรณปัจจุบันหรือต้องการทราบเฉพาะเรื่องโดยวิชาโหราศาสตร์ไทยก็สามารถติดต่อทางอาจารย์ดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับส่วนการทำบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นการเสริมชะตากำเนิดตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยทั้งที่ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนก็คือดาวพฤหัสบดีและที่เรากำลังสนใจอยู่นี้คือการย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีด้วยการทำบุญในหมวดนี้ก็จะได้แก่การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน19รูปซึ่งเป็นกำลังของพระพฤหัสบดีการใช้เงินจำนวน19 บาทหรือ19หารลงตัวเช่น19 บาท18 บาท190 บาทขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของแต่ละคนไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องสติปัญญาความรู้เช่นการมอบทุนการศึกษาไม่ว่าจะให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากไร้หรือถวายให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรการเป็นสื่อกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์ครับเช่นการบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์การช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้การดูแลสงฆ์ที่อาพาธเป็นต้นการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางสมาธิซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระพฤหัสบดีในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติทั้งหมดทั้งมวลที่แนะนำไปแล้วนี้ก็สามารถเลือกทำเอาได้ตามความพร้อมของแต่ละคนนะครับเมื่อทำแล้วก็อย่าลืมระลึกนึกถึงความดีอันนั้นแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีสัญญาและหมดสัญญาต่อกันไปแล้วคือยังจำได้มีความพยาบาทต่อกันหรือลืมเลือนกันไปเหลือเพียงแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลที่คอยส่งผลเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่นอกตัวอยู่รอบตัวและจะมาถึงตัวเราในอีกไม่ช้าผู้มีพระคุณต่อเราทุกท่านนับเริ่มแต่บิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวที่เรานับถือเป็นต้นนะครับแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้ง3รับรู้รับทราบเป็นพยานในโอกาสแห่งการย้ายราศีของสุภเคราะห์ใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ขอให้บุญกุศลที่ทุกท่านตั้งใจทำมาดีแล้วจงเป็นปัจจัยมาส่งผลทำให้ได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ